นี้เราอยู่กันที่โรงแรมเรเนซองส์นะครับตรงลาดประสงค์วันนี้มางานนะครับเป็นงานประชุมซึ่งเป็นบล็อกมีตติ้งอันนี้ผมไม่รู้นะว่าวันนี้จะเป็นยังไงที่ฟังมาจากภาคอื่นเนี่ยกำหนดการบอกเลยนะครับว่ามีรับฟังความเห็นจริงๆแล้วอย่างที่คุยไปตอนต้นคือเซสชั่นที่เรารออยู่คาดว่าจะไม่มีก็คือในการรับฟังแสดงความเห็นนะครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมเรเนซองส์นะครับตรงลาดประสงค์วันนี้มางานนะครับเป็นงานประชุมคลิปนี้จะสาระนิดนึงนะครับซึ่งเป็นบล็อกมีตติ้งซึ่งอันนั้นก็จะเป็นประชุมใหญ่ประจำปีเพื่อแถลงนโยบายภาพรวมนะครับแล้วก็จะมีกลางปีครับเขาเรียกบล็อกมีตติ้งก็คือเป็นการประชุมรายภาคซึ่งโดยปกติเนี่ยในเซสชันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการแบบว่ารับฟังความเห็นเนาะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยก็เหมือนไม่ได้ฟังนะมาหลายปีแล้วนะอันนี้ผมไม่รู้นะว่าวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูเพราะที่ฟังมาจากภาคอื่นเนี่ยกำหนดการบอกเลยนะครับว่ามีรับฟังความเห็นแต่ว่าจากที่ประชุมมาแล้วถามภาคอื่นเขาประชุมแล้วเนี่ยไม่มีงงนะจริงเรามีดีลเลอร์ที่มันมีแบบเรียกว่ามีในธุรกิจมีดีลเลอร์หลายขนาดแต่ละคนมีปัญหาต่างกันนะครับแล้วก็มีหลายเซกชันที่เขาควรต้องรับฟังอันนี้ก็เป็น CSR แบบนึงผมมักจะสอนนักศึกษาผมเสมอว่าคุณต้องทำ CSR กับคนภายในก่อนเวลาคุณทำในเรื่องของ Marketing และทำในช่องทางระบบผู้จำหน่ายหรือมีคนกลางเนี่ยคุณก็ต้องรับฟังนะครับเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของ Supply Chain ของคุณดังนั้นเนี่ยคลิปนี้จะดุดันเนาะมีสาระแต่ดุดันนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าไม่มีคอนเทนต์ในเรื่องของรถเลิศเลยให้ใช้ก็เลยถ้าอย่างนั้นมาว่ากันด้วยสาระเน้นๆแล้วกันนะตามนี้เดี๋ยวเราเข้าห้องประชุมน้ำเนิ้มเลยเราเยอะแยะอะไรประมาณนี้เนี่ยนะพี่หนุ่มฮะเทมาก่อนนั่งหลังมาหลังนั่งหน้าเวลา 15 นาฬิกาครับเขาเบรกเนาะจริงๆแล้วตามกำหนดการเนี่ยมันจะต้องมีเซสชั่นต่อแล้วไปจบวันที่ 3 โมงครึ่งนะครับแต่เขาเบรกก่อนเนาะตอนนี้เรา 3 โมงก็จะมีของเบรกมารอนะครับแต่จริงๆแล้วอย่างที่คุยไปตอนต้นคือเซสชั่นที่เรารออยู่เนี่ยนะครับคาดว่าจะไม่มีก็คือในการรับฟังแสดงความเห็นนะครับการบอกเลยนะครับว่ามีรับฟังความเห็นว่าจริงๆมีปัญหาเยอะมากมายเลยที่ไม่ได้ถูกเอามาพูดนะครับแล้วควรจะใช้ที่ประชุมให้เป็นประโยชน์ในการพูดอะไรแบบนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นข้อมูลที่คนทำการตลาดนะครับหรือผู้บริหารจะได้ฟังเพราะว่ามันมีปัญหาแล้วมันมีดีลเลอร์ในหลายแบบหลายเซกชันที่เขาแบบไม่ได้เจอเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายครับถ้าเกิดว่าจบเซกชันแล้วมันสมมติมันไม่มีจริงๆครับก็คงต้องเหมือนคุณรังสิมันต์โรมเนาะซึ่งคลิปนี้จะเป็นการอภิปรายนอกสภาครั้งแรกแล้วยาวเลยนะคราวนี้บอกเลยนะครับเราเป็นการทำคลิปเพื่อชี้แจงปัญหาทั้งหมดสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราพูดแบบภาพรวมนะครับไม่เบรกก่อนตอนนี้นะครับจบการประชุมในเซสชันที่เป็นเซสชันประชุมซีเรียสเรียบร้อยแล้วคราวนี้ผมพูดถึงรวมๆเนาะในฐานะที่เหมือนกับในห้องประชุมมันไม่มีคอมเมนต์นะครับเราก็จะอารมณ์อภิปรายนอกสภาเหมือนรังสิมันต์โรมแต่ว่าจริงๆอันนี้คือเป็นการพูดโดยภาพรวมจากที่เห็นทั้งหมดนะครับโดยปกติไม่เคยใช้ตำแหน่งทางวิชาการมาทำคลิปเลยน้อยมากครับที่จะมาใช้จริงๆนะครับแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับตำแหน่งวิชาการผมจริงๆผมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการตลาดคนหนึ่งนะครับดร.วัชรพงษ์ กันพรชัยแต่ปกติเราจะไม่ค่อยพูดนอกจากพูดเรื่องวิชาการซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นการพูดในเรื่องของวิชาการล้วนๆพูดเร็วมากนะครับเพราะว่ารู้สึกเขินในสถานที่เราก็มีเวลาน้อยเอาละเรามาดูกันตั้งแต่เรื่องแรกนะครับอันนี้ผมพูดถึงเรื่องของภาพรวมนะครับจริงๆเกือบทุกค่ายเป็นหมดนะครับจากการประชุมครั้งนี้อันดับแรกเลยครับสิ่งที่รู้สึกเหมือนกับตะกิดตะขวงใจแล้วเราเมนชั่นมาตั้งแต่แรกเลยก็คือเรื่องของการที่ไหนๆจะเรียกประชุมทั้งทีครับแล้วครั้งนี้มันเรียกรายภาคเนาะสิ่งหนึ่งนะครับตามกำหนดการเนี่ยมันมีของการให้เริ่มมีเซกชันในเรื่องของการที่ให้คอมเมนต์ให้แสดงความเห็นนะครับเพื่อรับฟังปัญหาแต่ว่าอันเนี้ยสำหรับการประชุมครั้งนี้อันนี้ถูกตัดทิ้งนะครับเป็นข้อเท็จจริงแต่หลายๆค่ายก็เป็นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในการที่เราจัดประชุมแต่ละครั้งนะครับเสียงของผู้จำหน่ายนะครับหรือเสียงของดีลเลอร์มีประโยชน์มากมันเป็นเหมือนการทำวิจัยเล็กๆนะครับที่เป็นหน่วยเล็กๆที่คุณสามารถเอาข้อมูลนะครับที่เรียกว่ามีประโยชน์คือข้อมูลไหนที่คุณคิดว่าดีและตรงกับปัญหาหลอกนโยบายได้เนี่ยผู้บริหารสามารถเก็บไปได้นะครับข้อมูลไหนที่สมมติว่าคิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรคุณจะละเอาไว้เพราะว่าก็ด้วยความเห็นโดยองค์รวมก็ได้เพราะไม่มีใครรู้อยู่แล้วในการเป็นจริงซึ่งครั้งนี้ผมถือว่าเสียโอกาสมากๆนะครับหลายๆค่ายเป็นครับแบบนี้เสมอเพราะฉะนั้นต้องฝากไว้เลยว่าใครที่เป็นนักการตลาดใครที่เป็นผู้บริหารเนี่ยการฟังนะครับเพราะหูสูตรเนี่ยเป็นสกิลหนึ่งที่จริงๆแล้วคุณจะต้องเปิดให้มีแล้วคุณไม่เคยเห็นปัญหาเลยแล้วก็การประชุมเนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับในช่วง3 ปีเนี่ยเราเจอกันน้อยมากเพราะว่าติดโควิดพอครั้งนี้มาเจอกันแล้วมันเป็นการแยกรายภาคหรือเป็นรายย่อยแล้วเนี่ยผมเห็นว่าจริงๆควรจะผมบอกเลยนะนี่เป็นการพูดถึงรวมๆนะครับในทุกค่ายที่ควรจะต้องทำ
ดังนั้นเนี่ยอยากให้รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นในธุรกิจนะครับในฐานะที่เห็นนะยานยนต์มีเยอะแยะมากมายเลยครับตัวอย่างเช่นเรื่องปัญหาการขายข้ามเขตหรือปัญหาการจัดสรรรถเรียกว่าไม่เพียงพอแล้วก็ไม่ตรงตามความต้องการและเป็นระบบที่เรียกว่าบางทีมันเหมือนจะมีเกลี้ยเสียภาษาจีนนะครับแบบว่าอุปถัมภ์กันเล็กๆนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ามันมีร้าน A ร้าน A เนี่ยนะครับอยู่ในอำเภอหนึ่งซึ่งติดกับร้าน B ครับร้าน B เนี่ยอยู่ในอีกอำเภอซึ่งขับรถจากร้าน A ไปร้าน B ใช้เวลา10 นาทีแน่นอนครับลูกค้าเนี่ยสามารถไหลเข้าไหลออกได้ง่ายมากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันนี้ครับถ้าไปดูใน policy ทุกอย่างในความเป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกันร้าน B มีรถเยอะขนาดที่เรียกว่าสามารถเอารถนะครับจำนวนนี้มาขายข้ามมาร้าน A แล้วให้ส่วนลดได้ในขณะที่ร้าน A แทบไม่มีรถในการโชว์หน้าร้านอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมเล็งเห็นว่ามันเป็นเรื่องของความไม่เป็นธรรมและเป็นระบบประถมเกินไปในสังคมนะครับก็อยากจะฝากผู้บริหารหลายค่ายว่าจริงๆคุณต้องดูนะวันนี้เราพูดถึงเรื่อง CSR คุณพูดบอกว่าหลายครั้งแล้วว่าอยากได้เรื่องของ sustainable คือความยั่งยืนอยากได้ในเรื่องของ CSR ที่เรียกว่าออกไปทำความดีแต่ความดีเหล่านั้นที่กำลังทำอยู่ครับไม่ว่าคุณจะเอาใครไปขับแล้วไปบริจาคอะไรก็ตามมันเป็นแค่ภาพ CSR จริงๆแล้วครับ sustainable ที่ดีมันต้องมาจากภายในและตรงกับหัวใจของธุรกิจคุณก่อนแสดงว่าวันนี้ครับเรามี2คำเนาะ CSR แท้กับ CSR เทียมสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยกึ่งแท้กึ่งเทียมนะครับเพราะอะไรครับวันนี้เราพูดถึง sustainable เราพูดถึงเรื่องของการสร้างแบรนด์ครับเราพูดถึงเรื่องของคุณกำลังสอนให้ผู้จำหน่ายของเราคนมีความสร้างความพอใจให้กับลูกค้าและมีความพึงพอใจในนโยบายแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือในตรงกลางการทำงานทุกอย่างเนี่ยผู้ประกอบการมีความลดหลั่นในเรื่องของความพึงพอใจและไม่สามารถทำอะไรดีๆออกมาได้ให้คุณเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับเขาแทบจะไม่มีกำลังหรือไม่มีใจในการทำแล้วเนื่องจากนโยบายในธุรกิจที่มันไม่เป็นธรรมแบบนี้อันต่อมาสิ่งที่ผมเจอนะครับคุณพูดกันถึงเรื่องของแบรนดิ้งวันนี้ครับหลายๆค่ายพยายามจะเป็นเขาเรียกว่าพรีเมียมแบรนด์บางทีนะครับสิ่งที่คุณจะต้องระลึกไว้นะครับคำว่าพรีเมียมมาพร้อมกับ value ทางแบรนด์ก็จริงบางทีมันมาพร้อมกับความรู้สึกแพงของลูกค้าด้วยต้องถามตัวเองครับว่าการเป็นพรีเมียมแบรนด์วันนี้สินค้าที่เราขายอยู่บางตัวสมมติในวงการยานยนต์มันมี product หลายตัวมากมันจำเป็นจะต้องเป็นพรีเมียมไหมแล้วมันจำเป็นจะต้องเป็นแฟชั่นไหมหรือสินค้าบางตัวครับมันกำลังตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าผู้มีรายได้น้อยที่เขาไม่ต้องการความพรีเมียมแต่ต้องการอรรถประโยชน์ที่เป็นฟังก์ชันนอลคืออรรถประโยชน์พื้นฐานเยอะๆแล้วราคาจับต้องได้ซึ่งอันเนี้ยพอเรามาเห็นภาพยนตร์โฆษณาบางตัวของบางค่ายเนี่ยเรารู้เลยว่าอยากจะจับกลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่วัยรุ่นนะครับอยากจะจับกลุ่มของความเรียกว่าให้มันเป็นพรีเมียมแล้วมันมีสีสันมีเทรนด์มากขึ้นพอดูโฆษณาไปแล้วเนี่ยผมในฐานะนักการตลาดคนนึงผมก็ตอบเลยครับว่าถ้าทำกลุ่มนี้ผมไม่ได้บอกไม่ซักเซสนะถ้าทำกลุ่มนี้ประสบความสำเร็จแล้วคุณต้องทำอีกกลุ่มหนึ่งครับที่มันไม่พรีเมียมอีกหรือเปล่าเพื่อที่จะไปเซิร์ฟกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้ารากหญ้าอย่างเงี้ยอันนี้คือโจทย์ที่ฝั่งแบบยานยนต์หรืออะไรต้องคิดนะครับว่าเอาล่ะเราจะต้องทำยังไงต่อเพราะสุดท้ายแล้วคุณกำลังจะบอกว่าสินค้าตัวนี้คุณกำลังพยายามอัปเกรดมันแล้วไม่สนด้วยนะว่าแพงไม่แพงแล้วทุกวันนี้ครับในวงการยานยนต์เราจะรู้เลยว่าช่องว่างเรื่องราคาเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่เราจับอยู่เป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยส่วนหนึ่งกลุ่มพรีเมียมก็มีครับกลุ่มที่กลางพรีเมียมก็คือเรียกว่าอยู่ตรงกลางรายได้ปานกลางมีทุกกลุ่มเลยเนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องคิดนะครับพูดถึงเรื่องของ customer experience customer experience เนี่ยเขากำลังพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ลูกค้าวันนี้สิ่งหนึ่งที่คุณจะสร้างประสบการณ์ลูกค้าคุณบอกว่าอยากให้ลูกค้ามีประสบการณ์เข้าใจคำว่าประสบการณ์ลูกค้ามากขนาดไหนแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับประสบการณ์มีทั้งออนไลน์และออฟไลน์อาจจะเชื่อมต่อกันครับอาจจะเป็นเขาเรียกภาษากระดาษเรียก seamless purchasing ก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้ omni channel ใช้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ก็ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต่อให้ทำการตลาดขนาดไหนโฆษณาเยอะแยะมากมายเลยครับดีแค่ไหนแต่ถ้าเขาเดินไปที่ร้านผู้จำหน่ายของคุณแล้วมันย้อนกลับไปข้อแรกที่ผมพูดปรากฏว่า1ไม่มีรถผู้จำหน่ายรายนี้ในพื้นที่ไม่มีรถแน่นอนครับลูกค้ามีตัวเลือกอยู่โลกออนไลน์เขาก็ไปหารถต่างพื้นที่ที่มีการประถมกันเรียบร้อยอันนี้เป็นความไม่เป็นธรรมนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องแก้เนาะหลังจากนั้นเข้าไปเจอผู้จำหน่ายทัชพอยต์แรกครับปึ้งถามไปเลย1คือไม่มีรถ2ครับคือจองแล้วได้เมื่อไหร่ตอบไม่ได้เพราะบริษัทไม่มี policy ในการบอกอันนี้ถือเป็นอันนึงที่ผมมองว่าอย่างนี้ไม่เรียกการสร้าง good experience นะครับมันเป็นการสร้าง experience ที่ uncertainty คือมันไม่แน่ไม่นอนแล้วทำให้แบรนด์รู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะต้องแบบไปต่อยังไงดีหรือผู้จำหน่ายที่อยู่ในระบบของคุณมันมีเคสในการพัฒนาระบบตัวเองเยอะแยะมากมายเลยครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นนะครับโดยภาพรวมเพราะว่าจริงๆผมไปมาหลายค่ายไปมาทุกค่ายนะครับแล้วเราก็อยากมาทำคลิปนี้เรียกว่าเพื่อเป็นกระบอกเสียงนะครับให้กับดีลเลอร์หลายๆเจ้าที่เป็นเจ้าไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเยอะแยะแล้วตั้งวันนี้ครับในหลายๆค่ายยังอ้างนโยบายในเรื่องของการจัดสรรรถนะครับแบบที่เป็นเรียกว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เป้าหมายจะจัดสรรรถเข้าไปเยอะพื้นที่ไหนที่ไม่ใช่พื้นที่เป้าหมายจัดสรรน้อยแบบชนิดที่แบบแทบไม่มีรถติดหน้าร้านแบบนี้อันนี้ผมว่าในภาวะที่รถมันขาดแคลนนะครับมันอ้างไม่ได้ลูกค้ามาดูผมอาจจะงงว่ามาพูดอะไรในเมื่อฉันเป็นฝั่งลูกค้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณเคยสังเกตไหมว่าคุณไปบางร้านไม่มีรถให้คุณแต่ร้านใกล้ๆกับมีรถนะครับอันนี้เราพูดถึงในแง่ของลูกค้ามันดีครับเพราะลูกค้ามีตัวเลือกเยอะในการแบบสมมติว่าไปทุกร้านมันมีสินค้าเหมือนกันแต่ว่าข้อเสียก็คืออย่างที่บอกครับว่าเวลาคุณจะดูแลหรือเซอร์วิสในพื้นที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณเข้าไปร้านผู้จำหน่ายเราจะเห็นกระทู้ในพันทิปที่แบบมีคนเอารถเข้าไปร้านผู้จำหน่ายที่เป็นตัวแทนที่เป็นออโต้ไลน์แล้วผู้จำหน่ายไม่รับหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะอะไรครับคุณไม่ได้ซื้อที่เขาถึงแม้จะเป็นสินค้าเดียวเขาก็ไม่อยากจะบริการหรือเต็มใจบริการหรือเคลมในกรณีที่เกิดปัญหาคุณถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะการเคลมมันมีค่าแรงครับการเคลมมันมีค่าใช้จ่ายซึ่งเขาจะต้องออกไปก่อนดังนั้นเนี่ยรถที่เขาไม่ได้ขายครับโดยทางปกติเขาก็ไม่อยากแต่ทุกบริษัทมี policy หมดนะอย่าเพิ่งโวยนะครับฟังผมก่อนทุกบริษัทมี policy บังคับให้ดีลเลอร์ต้องรับหมดแต่ว่าผมกำลังนำเสนอ2มุม2ด้านนะครับผมพูดแบบนี้สังคมอาจจะด่าผมเพราะจริงๆอันนี้เป็นในมุมมองของผู้บริโภคส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างที่บอก Voice ครั้งนี้อยากให้ถึงผู้บริหารหลายๆค่ายว่าเปิดรับฟังความเห็นไม่พอนะครับคุณต้องมีใจเป็นธรรมถ้าคุณไปใช้วิธีการข่มขู่ใช้วิธีการทำให้เขากลัวเรื่องของตัวเลขหรืออะไรคุณจะไม่ได้ข้อมูลจริงๆเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันนี้ถ้าอยากได้ข้อมูลจริงๆข้อมูลตรงๆต้องหลีดให้เขาพูดให้ได้ว่าปัญหาคืออะไรจะได้ร่วมกันแก้พร้อมกันอย่างที่คุณพูดไงแต่ถ้าเกิดทุกบอกว่าเราจะร่วมมือกันนั่นนี่ด้วยหมดแต่ตั้งแต่วิธีการนะครับในการประชุมหรือว่าการคุยกันมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นไม่มีทางเลยครับแล้วผู้บริหารไม่รับรู้ปัญหามันคือการกำหนดนะครับนโยบายจากคอยงาช้างซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับถามผมเนี่ยวันนี้เราอยู่ในธุรกิจที่เมื่อผมมาอยู่ในวงการนี้มานานนะครับเราอยู่ในธุรกิจที่เราเห็นอะไรมาแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ฝากไปถึงแบบภาคของภาครัฐนะครับว่าจริงๆแล้ววันนี้เรามีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคนะแต่กฎหมายที่คุ้มครองผู้ประกอบการที่อยากขึ้นเป็นผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยแล้วเราสมมุติเราไปทำสัญญากับผู้ผลิตที่มาจากต่างชาติไม่ว่าจากจีนญี่ปุ่นอังกฤษอเมริกาต่างๆนะครับแล้วสัญญามันไม่เป็นธรรมหรือว่ามันมีกระบวนการทางการค้าครับที่เขาใช้วิธีการบีบทางการค้าแล้วแบบไม่เป็นธรรมไม่เคยมีใครมาคุ้มครองคนเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นในสังคมไทยเนี่ยถ้าเราแบบพูดถึงเรื่องนี้ในทางวิชาการคือแบบมันมีเยอะแยะมากมายเลยเช่นเจ้าของสินค้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์ขายสินค้าให้กับ Modern Trade ที่เป็นเจ้าใหญ่ราคาถูกกว่าขายกับตัวแทนจำหน่ายตัวเองแล้วตัวแทนจำหน่ายตัวเองไม่สามารถทำราคาหรือทำตลาดได้แต่นั่นไม่ใช่วงการยานยนต์แต่สิ่งที่วงการยานยนต์จะเจอก็จะเป็นเรื่องของการคุมเขตการขายอะไรแบบนี้ครับซึ่งบังคับให้จะต้องเซอร์วิสนะครับแต่ไม่คุมเขตการขายปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันนี้คือลูกค้าเข้าไปเนี่ยคือผู้รับกรรมนะครับแล้วคุณจะเห็นว่าบางร้านที่คุณไปซื้อรถในปัจจุบันโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เนาะไม่มีศูนย์บริการครับเพราะนั่นคือเขาไม่ได้เป็นออโต้ไลน์แสดงว่าเขาไม่มีต้นทุนในการต้องมาดูแลใช่ไหมแต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าแหละครับว่าเขาจะซื้อแบบไหนก็ได้แล้วแต่เขาเพราะว่ามันคือตลาดการค้าเสรีอันนี้ไม่ผิดเลยครับไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นเรื่องของนโยบายที่เราต้องทำไปเพราะนโยบายเหล่านี้ที่ผมกำลังพูดมันสะท้อนกลับไปถึงลูกค้าทั้งหมดอันต่อมานะครับคุณกำลังพูดถึง customer lifetime value คุณพูดแต่คำว่า lifetime รู้ไหมครับว่า lifetime คืออะไรถ้าคุณไปดูในภาษาการตลาดจริงเขาใช้เรื่องของคำนี้ว่า customer lifetime value customer lifetime value คือการที่เราไปประเมินลูกค้าครับว่าถ้าลูกค้าอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนถึงเขาเสียชีวิตสิ้นชีพไปจากโลกนี้สู่ขิดมีมูลค่าเท่าไหร่คุณได้ตีถูกและได้รู้ว่าต้องรักษาลูกค้าแล้วใช้ต้นทุนเท่าไหร่ผมนอกนั้นยังสามารถรักษา policy ในการแบบว่ารักษาลูกค้าทำ CRM สร้างแบรนด์กับลูกค้าเพื่อลูกค้าอยู่กับเราตลอดวันนี้เราบอกแต่ lifetime ของลูกค้าอย่างเดียวในธุรกิจที่เป็นธุรกิจระบบหลายขายกันหลายต่อครับหรือระบบผู้จำหน่ายหรือแม้แต่การที่แบบเป็นผู้ค้าส่งผู้ค้าปลีกที่เป็น channel ปกติครับในการทำเรื่องของระบบ distribution ต่างๆคือระบบการจัดจำหน่ายประมาณนี้เนาะก็คือวันนี้ต้องมาดูแล้วแหละว่าไอ้ระบบการจัดจำหน่ายเนี้ยนะครับที่เราเป็นเนี่ยคุณมองบริษัทผู้ผลิตนะมองลูกค้าว่าลูกค้ามี value คุณอยากเห็น lifetime value ของตัวลูกค้าแล้วพยายามทำให้ตลอด lifetime ของลูกค้าที่อยู่กับคุณมี value แล้วลูกค้าอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าภายในที่เป็นออโต้ไลน์ครับค
คุณเคยเห็น lifetime value ของเขาไหมหรือคุณไม่สนใจคืออยากล้มไปฉันอยากเปิดใครใหม่ฉันก็เปิดแล้วก็ขายแล้วก็ปล่อยให้เขาครับเจ้านี้มีรถเยอะเอารถมาขายทั่วประเทศทั่วภาคโดยที่ไม่มีการควบคุมอะไรกันเลยแล้วผลที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนผู้บริโภคดีตรงที่ตลาดการค้าเสรีแต่คนรับผิดชอบในเรื่องการซ่อมเนี่ยมันไม่มีอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นปัญหาครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังไปพันเรื่องสินเชื่อคุณพูดเรื่องสินเชื่อขึ้นมาวันนี้ครับธนาคารแห่งประเทศไทยฟังไว้นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยแล้วก็พวกผู้ผลิตทั้งหลายครับต้องฟังนะครับว่าวันนี้การกำหนดนโยบายใดๆกฎหมายที่ออกมาหลายๆครั้งนะครับคุณไม่เคยสอบถามถึงข้อมูลของคนที่ใช้สินเชื่อจริงแล้วมากำหนดวันนี้ครับการลดดอกเบี้ยทุกบริษัทสถาบันการเงินลดดอกเบี้ยดีต่อผู้บริโภคหมดเลยครับแต่ดอกเบี้ยที่ลดลงจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าผู้บริโภคไม่สามารถขอสินเชื่อนั้นทันได้ลองไปดูได้ครับในต่างจังหวัดวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันนี้ในต่างจังหวัดเนาะแก๊งเงินกู้นอกระบบยังมีอยู่เยอะครับแก๊งเงินกู้เงินค่าผ่อนสินค้าอบังนอกระบบมีเยอะแล้วถามทำไมว่าคนเหล่านี้รู้ว่าดอกเบี้ยแพงนะมหาโหดเลยเป็นเท่าตัวทำไมจะต้องซื้อครับก็เขาเข้าไม่ถึงสินเชื่อคุณไงเพราะฉะนั้นการกำหนดนโยบายสินเชื่อไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับแต่เมื่อรัฐเข้ามาแทรกแซงเนี่ยมันต้องดูก่อนนะว่ากลไกตลาดเป็นยังไงคือวันนี้กลไกตลาดครับมันมีการแข่งขันที่สูงมากอยู่แล้วคือผมมาเห็นด้วยกับกฎหมายการควบคุมดอกเบี้ยเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์คือวันนี้ฝั่งผู้ผลิตนะครับหรือฝั่งผู้จำหน่ายที่มีชมรมอะไรต่างๆไม่ว่าจะชมรมเกย์ในนามไม่เฉยนะหรือว่าจริงอะไรเงี้ยผู้ประกอบการอะไรเงี้ยไม่เคยได้คุยกับแบงก์ชาติหรือตัวแทนไม่เคยมีการเปิดเซสชันเลยครับให้เราเข้าไปคุยแล้วก็ค่อยมาสอบถามทั้งลูกค้าทั้งตัวเราก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรดอกเบี้ยถูกดีครับผมก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งผมก็แฮปปี้ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องถามตัวเองว่าดอกเบี้ยถูกแล้วคุณกู้ไม่ได้คุณเอาไหมดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันมีกลไกตลาดแล้วถ้าคุณจะพูดเรื่องนี้ครับควรจะศึกษาและมีความรู้ในเรื่องของการทำสินเชื่อมากกว่านี้เพราะบางทีผู้ผลิตเองไม่ได้ลงมาแตะเรื่องนี้ต้องถามเราแต่ต้องเป็นตัวกลางครับในทุกๆค่ายที่เข้าไปคุยคือเราโอเคกับการที่ลดดอกเบี้ยแต่ไม่ต้องนั่งคุยกันเพราะกฎหมายฉบับนึงที่มันจะออกมาเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับคุณนะซึ่งเดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันต้องมานั่งดูไลฟ์สไตล์ของลูกค้าไทยด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้เครดิตบูโรนี่เสียเยอะนะครับคนติดเครดิตเยอะคือไม่ใช่ทำนโยบายภาครัฐกันมาทีแล้วเราก็มาปลดล็อกเครดิตบูโรแล้วผมบอกเลยนะใครที่ไม่เคยอยู่ในวงการนี้ไม่รู้ครับไม่มีคำว่าแบ็คลิสต์อยู่ในเครดิตบูโรอันนี้เรื่องจริงนะครับเครดิตบูโรไม่ได้มีหน้าที่มาบอกว่าใครติดแบ็คลิสต์ไม่มีแบ็คลิสต์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเครดิตบูโรจะแค่บอกประวัติเครดิตของคุณครับ30 วัน60 วัน90 วันแต่ละวงเงินเป็นยังไงแต่ไม่เคยมีใครได้เอกสารจากเครดิตบูโรแล้วบอกว่ามีแบ็คลิสต์อันนี้เป็นความรู้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการกำหนดแบ็คลิสต์คือการตีความครับของเครดิตอนาลิติกของแต่ละสถาบันการเงินเองว่าแบบนี้ถือว่าติดแบบนี้ถือว่าไม่ติดนะครับซึ่งอันนี้มันต้องไปพิจารณากันต่อดังนั้นเนี่ยถ้าใครมาพูดว่ามีนโยบายให้ปลดล็อกเครดิตบูโรนะครับอันนี้ผมว่าถ้าบอกว่าปลดแบ็คลิสต์จากเครดิตบูโรนะอันนี้ผมว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่ถ้าบอกว่าเอาละเราจะยกเลิกระบบแบ็คลิสต์แล้วให้โอกาสสินเชื่อหมดอันนี้โอเคแต่ว่าคุณต้องคุยกับทุกสถาบันการเงินนะครับรายเล็กรายย่อยอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าวันนี้เราประชุมเนี่ยเราได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายนะปกติไม่ค่อยทำคลิปวิชาการซีเรียสอย่างนี้แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็อยากให้เป็นเรียกว่ากระบอกเสียงหนึ่งในการพูดแล้วกันเพราะว่าในเวลาเราไปประชุมจริงหลายๆครั้งเราไม่ได้ฟังคือเขาไม่ได้ฟังแล้วจริงๆผมว่าเซสชันเนี้ยมันเป็นเซสชันกลับไปเรื่องที่เราพูดตอนแรกเนาะคือเซสชันในการให้แสดงความเห็นนะครับมันเป็นเหมือนการทำวิจัยเชิงคุณภาพย่อยๆเป็นเซสชันที่สำคัญที่สุดก่อนที่คุณจะพูดอะไรเพราะวันนี้นโยบายที่ผมเห็นก็เป็นนโยบายที่บางเรื่องต้องยอมรับว่าพอเราอยู่สายมาเทคครับคือมาร์เก็ตติ้งเทคโนโลยีมันไปไกลกว่านั้นกว่าที่เขาพูดแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้สิ่งที่ลูกค้าของเขามี2 กลุ่มลูกค้าภายในคือดีลเลอร์ลูกค้าภายนอกก็คือลูกค้าข้างนอกดังนั้นถ้าคุณจะให้ดีมันต้องดีทั้งหมดทั้งภายในและภายนอกการฟังความเห็นเลยเป็นทางออกหนึ่งครับที่ช่วยแก้ปัญหาเพราะบางปัญหาเนี่ยแน่นอนครับมันอาจจะส่งผลในเรียกว่าระยะยาวหรือยิ่งใหญ่ในอนาคตก็ได้หากคุณไม่รีบแก้ตั้งแต่วันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้สมมติว่ามันมีปัญหาเรื่องสมมตินะเกิดมีผู้จำหน่ายบางท่านลีดปัญหาเรื่องของระบบที่เป็นระบบไอทีที่ไม่สะท้อนความเป็นจริงขึ้นมาคุณจะได้แก้เพื่อพัฒนาต่อไงครับไม่ใช่เรามีแอปกันเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3เวอร์ชัน4ตกม้าตายหมดครับเพราะว่าเขียนแอปจากความอยากจะเขียนแต่ไม่ได้เขียนแอปโดยนึกถึงวิธีคิดเอาอย่างนี้พูดไปเยอะแล้วเริ่มเหนื่อยคือถ้าอยากรู้ทั้งหมดนะผมบอกเลยก็
ขอโฆษณานิดนึงครับจริงๆผมอยู่ที่รามคำแหงครับก็คือติดต่อไปที่โครงการปริญญาโทของรามคำแหงได้แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะไม่ค่อยทำคลิปถ้าใครตามผมในโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่จะทำคลิปแบบท่องเที่ยวล่าเริงอะไรแบบนี้เนาะแต่ครั้งนี้ขอพูดจริงจังสักครั้งหนึ่งเถอะแล้วถ้าผู้บริหารท่านไหนนะครับอยากจะคุยนะครับก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนแต่ช่วยเปิดเซสชันให้มีคนอื่นมาทำการแลกเปลี่ยนด้วยเพราะว่าหนึ่งก็คือเราจะได้ฟังหลายๆด้านผมไม่เคยบอกว่าผมถูกนะแต่ว่าต้องมานั่งคุยกันว่าวันนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยอันไหนคือแนวความคิดที่เรียกว่ามันไปต่อได้และเป็นปัญหาที่ควรจะแก้เราหยิบได้ลำดับความสำคัญและที่ผมพูดทั้งหมดนะครับส่วนหนึ่งนะครับในฐานะที่ธุรกิจที่บ้านเนี่ยก็มีผูกในเรื่องของความเป็นดีลเลอร์นะครับกับหลายๆค่ายรถจักรยานยนต์เวลาดีลเลอร์เขาออกมาด่าคุณอะหรือออกมาพูดอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับเขาไม่ได้พูดให้คุณล่มจมเพราะเขามีสัญญาที่ครึ่งชีวิตอะเขาจะต้องใช้กับคุณเพราะเขามีสัญญาที่ครึ่งชีวิตอะเขาจะต้องใช้กับคุณดังนั้นเนี่ยเขาพูดเพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณแก้ไขวางใจได้เลยครับแนะนำว่าให้เปิดฟังและให้คุยกันแบบจริงจังแล้วมันแก้ปัญหาจะได้รู้ว่าการบริหารวิกฤตต่างๆเป็นยังไงไม่ใช่รอให้เหมือนวิกฤตนะครับที่ไปออกหลายๆแบรนด์ไปออกในรายการนะครับผลกระแสอะไรเงี้ยแล้วคุณมาแก้ที่หลังนั้นคือพังนะครับแล้วสังคมรุ่นใหม่นะครับ Gen Y Gen Z มันมีงานวิจัยออกมามากมายเลยไม่ชอบอะไรที่ไม่โปร่งใสไม่สนับสนุนแบรนด์ที่ไม่เป็นคนดีไม่สนับสนุนอะไรที่มันขมุกขมัวมืดมนนะครับและทำลายสังคมแต่นี่มันไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ผมแค่บอกไว้เฉยก็อยากจะเตือนแล้วผมว่าเด็กรุ่นใหม่ก็จะค่อนข้างจะมีแนวความคิดหลายๆอย่างที่บริษัทสามารถเอาไอเดียต่างๆไปปรับปรุงแก้ไขได้วันนี้พูดมาเยอะแล้วสำหรับเซสชันนี้เหนื่อยมากเดี๋ยวเราจะไปดูงานเลี้ยงคืนก่อนที่เราจะกลับนะครับแต่ยังไงตรงนี้ฝากไว้ด้วยอยากให้ถึงผู้บริหารในหลายๆค่ายนะครับหลายๆค่ายจริงๆผมก็ได้คุยอยู่แล้วชื่นชมแต่ก็มีบางค่ายที่เราไม่เคยคุยกันฟังหลายๆเจ้าอย่าฟังเฉพาะเจ้าใหญ่หรือคนที่มีผลประโยชน์กับคุณฟังคนที่เสียประโยชน์จากคุณบ้างฟังคนที่เสียประโยชน์จากคุณบ้างคุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆสถานการณ์จริงมันคืออะไรเดี๋ยวไปเซสชั่นตอนช่วงเย็นต่อครับไปงานเลี้ยงบายหมดเซสชั่นเครียดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเซสชั่นบันเทิงที่รีบลงมาเร็วเพราะว่างานยามาฮ่าส่วนใหญ่เขาจะเข้ากันเร็วนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปจองที่กับพี่หนุ่มด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศไปชิลๆแล้วกันวันนี้เป็นการเลี้ยงโต๊ะจีนนะครับทุกอย่างก็จะดูซอฟต์ลงแต่ว่าโดยธรรมชาติของงานนี้ปกติบางงานเขาก็ใช้ศิลปินดาราครับก็เน้นการคุยสังสรรค์อะไรกันไปเรื่อยเป็นโต๊ะจีนครับวันนี้เดี๋ยวต้องรอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆมานั่งด้วยกันก่อนนะครับแต่ว่าเราก็แอบมาจองที่ก็อิ่มอร่อยกับอาหารครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้ามีอะไรพิเศษแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ถ้าไม่มีอะไรก็ปิดไปเลยได้ก็ถ่ายอาหารแล้วดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับใครอยากฟังเรื่องของแบบเซกชันที่มันเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าดูเดือดเนี่ยก็ไปดูในนี้หรือจะไปตามในช่อง YouTube ที่ผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องวิชาการเน้นเป็นทางสถิติบ้างท่องเที่ยวบ้างช่วยคลิปแนวตั้งจะเยอะนะครับและนี่คือโคตรมหาวิหารซากาดาฟามิเลียนะครับเพราะส่วนใหญ่ทำแล้วลง TikTok แล้วก็ขี้เกียจมาเอาปล่อยเอาไว้เฉยก็เลยมาลงใน YouTube ด้วยแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดเรื่องธุรกิจแบบนี้ออกแต่ถ้าอยากจะเจอจริงๆครับต้องไปที่คลาสแอบโปรโมทให้เขาตลอดเลยเนาะไม่ได้เลยนะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียก็ส่วนใหญ่จะแบบวิจารณ์กันตรงๆวิเคราะห์กันตรงๆไม่ว่าทางการตลาดธุรกิจนะครับ CSR อะไรแบบนี้เพราะว่าเมเจอร์ของผมจริงๆแล้วเมเจอร์เป็นเมเจอร์การตลาดแต่ว่าตอนทำดุษฎีนิพนธ์เนี่ยที่เราจบเนี่ยเราประมาณครึ่งนึงเราเหยียบการเงินครับแล้วก็อีกอย่างนึงผมอยู่ในภาคธุรกิจที่อยู่กับธุรกิจที่เป็น SME แล้วก็ต่างจังหวัดมานานนะครับก็จะค่อนข้างสเปเชียลิสต์ทางด้านนี้แล้วก็ตอบได้แล้วก็เห็นระบบการขายมาหลายเรามีเคสสตั๊ดดี้จริงๆเยอะๆเจอกันที่โครงการ 3M นะครับของรามคำแหงนะครับปริญญาโทบ๊ายบาย